คนเกิดวันอาทิตย์ไพ่ที่จักรวาลส่งมาคือ The Sun นี่คือไพ่แห่งความสุขความสำเร็จและแสงสว่างที่จะส่องเส้นทางชีวิตคุณด้านการงานทุกสิ่งที่คุณทุ่มเทกำลังจะเห็นผลสำเร็จชัดเจนคุณจะได้รับการยอมรับและโอกาสใหม่ด้านการเงินไพ่บอกว่าจะมีข่าวดีรายได้เพิ่มขึ้นหรือสิ่งที่คุณรอคอยกำลังเข้ามาในเรื่องความรักไพ่เดอะซันบอกถึงความสัมพันธ์ที่สดใสเต็มไปด้วยความจริงใจและการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังบวกถ้าคุณเกิดวันอาทิตย์จักรวาลกำลังส่องแสงแห่งความสุขมาหาคุณ